ตอนนี้ผมอยู่ในห้องเพนท์เฮาส์ราคา70 ล้านของโครงการ Lascitta Del Rey นะฮะซึ่งที่เนี่ยเป็นคอนโดโลว์ไรส์ตึกเล็กๆตั้งอยู่ในซอยทองหล่อ16อยู่ในซอยทำเลสงบๆหน่อยปกติเนี่ยผมพาทุกคนไปดูคอนโดเนี่ยมักจะเป็นคอนโดไฮไรส์ตึกสูงวิวสวยๆใช่ไหมครับแต่ว่าที่เนี่ยถ้าเกิดมองจากภายนอกอาจจะดูไม่ได้โดดเด่นเหมือนตึกอื่นๆใช่ไหมแต่อยากจะบอกว่าข้างในเนี่ยมีคอนโดสุดหรูอยู่นะฮะห้องเขาเริ่มต้นราคาแบบ20 ล้านอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ทำเลเขาดีมากเลยเดินออกไปข้างนอกนิดเดียวก็ถึงซอยทองหล่อแล้วนะครับอยากจะบอกว่าคอนโดตึกเตี้ยเนี่ยทำดีๆก็ขายแพงได้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าที่นี่มีอะไรบ้างตัวคอนโด Lascitta Del Rey นี้นะครับเขาจะตั้งอยู่ในซอยทองหล่อ16นะฮะโดยจะเข้าจากปากซอยไปประมาณ200 เมตรก็จะอยู่บริเวณท้ายซอยเลยนะครับทำเลตรงนี้จัดว่าเป็นจุดที่ดีที่สุดจุดหนึ่งของทองหล่อเลยนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะมากแล้วก็ซอย16เนี้ยมันเป็นซอยตันด้วยนะครับมันก็จะไม่พลุกพล่านเหมาะกับคนที่อยากได้ทำเลสงบนะครับตัวคอนโดเนี่ยจะถูกแบ่งเป็น2ตึกได้แก่ตึก A กับตึก B นะครับทั้ง2ตึกนี้เป็นตึกสูง8ชั้นทั้งคู่นะครับรวมมีจำนวนยูนิตทั้งหมดแค่50 กว่ายูนิตเท่านั้นเองนะครับซึ่งถือว่าน้อยมากๆแล้วก็งานสถาปัตยกรรมของที่เนี่ยถูกออกแบบโดยบริษัท A49 นะครับบริษัทสถาปนิกชื่อดังของไทยที่มีผลงานมากมายนะฮะเกินกว่าผมจะพูดชื่อหมดนะครับและเขาก็ตั้งใจออกแบบหน้าตาของตึกเนี้ยให้มันดูสวยแบบเรียบๆหน่อยนะครับตามคอนเซปต์ timeless luxury ของที่นี่ครับสำหรับเลเยอร์ของตึก A กับตึก B เนี่ยมันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะทุกคนตึก A เนี่ยมันจะเป็นห้องใหญ่หมดเลยเป็นเพนท์เฮาส์ล้วนๆนะครับส่วนตึก B เนี่ยมันจะเป็นห้องปกติที่เป็นห้องไซส์เล็กกว่าเดี๋ยวเราพามาดูตึกนี้ก่อนเพราะว่ามันเข้าใจง่ายกว่าตัวตึก B เนี่ยเขาจะมีห้องอยู่ทั้งหมด38 ยูนิตนะครับซึ่งถือว่าไม่เยอะเลยนะห้องของตึกนี้ก็จะเป็นพวกสตูดิโอ1 bed 2 bed อะไรแบบนี้นะฮะเป็นห้องเล็กแต่ความจริงก็ไม่เล็กนะครับเพราะว่าห้องสตูดิโอของเขาเนี่ยคือห้องนี้ครับเริ่มต้นที่75 ตารางเมตรนะฮะโดยปกติถ้าเกิดเป็นห้อง75 ตารางเมตรคอนโดอื่นๆนะมันกลายเป็นห้อง2 bed ไปแล้วนึกออกปะแต่ว่าห้องนี้ไม่เขาทำเป็นแค่สตูดิโอพอแล้วก็คือเหมือนกับใส่ฟังก์ชันมาให้มันสามารถอยู่ในระยะยาวได้สบายขึ้นนะครับส่วนพอมันเป็นห้อง1 bed เนี่ยขนาดมันจะไปเริ่มต้นแถว110ไปจนถึงประมาณ130 ตารางเมตรส่วนห้อง2 bed เนี่ยใหญ่กว่านั้นอีกเดี๋ยวพาไปดูห้อง2 bed ของที่เนี่ยทุกคนขนาดเขาจะเริ่มต้นที่ประมาณ170ไปจนถึงประมาณ180 ตารางเมตรนะครับซึ่งถือว่าใหญ่มากถ้าเกิดเป็นคอนโดที่อื่นๆเนี่ย180 ตารางเมตรนี่คือมันกลายเป็นห้อง3 bed สบายๆแล้วแต่เขาก็ไม่ทำแบบนั้นเขาตั้งใจให้ฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยมันมีขนาดใหญ่หน่อยให้มันสามารถอยู่ได้จริงอย่างตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาสำหรับนั่งดูทีวีรวมกันใช่ไหมแล้วก็ฝั่งตรงข้ามกันฝั่งนี้จะมีห้องทำงานนะครับซึ่งเป็นห้องทำงานที่เขาปิดประตูกระจกเอาไว้อันนี้มันเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนไปตามความชอบของเราได้ไลฟ์สไตล์ของเราได้แล้วพอเราเดินถัดเข้ามาด้านในอีกหน่อยเนี่ยเรามาเจอกับโต๊ะกินข้าวขนาด8 ที่นั่งนะซึ่งปกติห้อง2 bed อยู่กัน 3-4 คนทำไมต้องมีโต๊ะกินข้าวขนาด8 ที่นั่งถูกป่ะแต่ว่าเผื่อบางทีเนี่ยเรามีเพื่อนมาหาเรามีญาติมีพ่อแม่มาหาเราสามารถใช้ห้องของเราเนี่ยนั่งกินข้าวร่วมกันปาร์ตี้สังสรรค์ได้เลยนะครับแล้วฝั่งตรงข้ามของโต๊ะกินข้าวก็จะเป็นชุดครัวขนาดใหญ่นะครับชุดครัวนี่คือเป็นครัวแบบจัดเต็มเลยอ่ะคือมีอุปกรณ์ครบทุกอย่างทำอาหารประกอบอาหารได้จริงๆแล้วข้อดีอีกอย่างของห้อง2 bed ห้องนี้คือมันเป็นห้องที่อยู่เป็นห้องมุมนะครับแล้วก็เป็นห้องหน้ากว้างด้วยมันจะได้แสงธรรมชาติเข้ามาจากภายนอกเยอะมากนะครับสำหรับ Facility ของตัวตึกนี้เขาจะยกขึ้นมาไว้อยู่บริเวณ Rooftop ของทั้ง2 ตึกนะฮะแต่ตึก B ก็จะมีเยอะกว่านิดหน่อยคือตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นสระว่ายน้ำความยาวประมาณ18 เมตรก็สามารถว่ายออกกำลังกายได้นะฮะแล้วก็จะมีที่นั่งรอบๆอะไรแบบนี้นอนอาบแดดนะครับแล้วก็ทางด้านข้างเนี่ยเขาจะมีห้องฟิตเนสด้วยนะครับซึ่งห้องฟิตเนสของเขานี่อุปกรณ์ครบครันมากเป็นคอนโดที่มีไม่กี่ยูนิตนะแต่ห้องฟิตเนสใหญ่มากใหญ่กว่าคอนโดใหญ่ๆหลายๆที่อีกใครที่อยู่ตึก B เนี่ยก็จะสะดวกหน่อยเพราะว่ากดลิฟต์ขึ้นมาก็สามารถมาใช้งานพวก Facility พวกนี้ได้เลยในขณะที่ตึก A เนี่ยดาดฟ้าของเขาจะเรียบๆหน่อยมีพวกสวนหย่อมมีสนามเด็กเล่นเล็กๆแล้วก็จะมีลานบาร์บีคิวนะฮะที่เราสามารถแบบขึ้นไปจัดปาร์ตี้ตอนเย็นๆที่แบบแดดไม่ค่อยร้อนได้
แต่อย่างไรก็ดีไม่ว่าใครจะอยู่ตึกไหนตึก A ตึก B ก็สามารถมาใช้ Facility บนดาดฟ้านี้ได้ทั้งหมดต่อมาครับเราจะพามาดูตึก A กันบ้างนะฮะตึก A นี่อย่างที่อธิบายให้ฟังตอนแรกว่าเขาจะเป็นห้อง Penthouse หมดเลยนะครับทั้งตึกเนี้ยมีอยู่แค่13ยูนิตนะครับซึ่งน้อยมากๆแปลว่า1 floor เนี่ยมีไม่เกิน2ยูนิตเท่านั้นเองนะ2ยูนิตนี้ก็คือ A1 กับ A2 นะครับห้องนี้จะเป็นห้อง A1 225 ตารางเมตรแบบ 3 bed เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าที่นี่มีอะไรบ้างเริ่มจากประตูทางเข้าก่อนอยากจะให้ดูตรงนี้ก่อนเพราะว่าตรงนี้เขาจะทำเป็นโถงลิฟต์แบบโถงลิฟต์ส่วนตัวนะครับเวลาเราเปิดลิฟต์เข้ามาเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันเป็นของห้องเราเลยนะแล้วเราเปิดประตูเข้ามาตรงนี้ถึงจะเข้าห้องนะครับตัวห้อง A1 ห้องนี้เขาจะมีชื่อเล่นด้วยว่าเป็นห้องเรือใบนะครับถามว่าทำไมถึงเรือใบถ้าเกิดเราดูจากใน floor plan เนี่ยหน้าตามันจะเหมือนกับใบเรือแล้วก็ตัวห้องมันจะมีความเฉียงหน่อยห้องนี้มันจะได้ผนังกระจก3ด้านพอเวลาเราเปิดประตูออกทั้งหมดเนี่ยมันจะได้ลมปริมาณมากเลยพัดผ่านเข้ามาในตัวห้องนี้ทำให้เราสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะครับแล้วพอมันมีความ associate เกี่ยวกับเรื่องลมเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเรือใบไงส่วนจุดเด่นของห้องนี้คือเราจะได้ living area ขนาดใหญ่นะครับฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นโซฟาสำหรับนั่งดูทีวีรองรับแขกได้หลายคนเลยนะครับแล้วตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวขนาดใหญ่ที่สามารถใส่เป็นโต๊ะ8ที่นั่ง10ที่นั่งก็สามารถทำได้และสุดท้ายก็จะเป็นพาร์ทของส่วนครัวนะครับซึ่งให้พื้นที่ครัวมาใหญ่มากแล้วเป็นครัวที่มีพื้นที่เก็บของเยอะมากครัวนี้จะเป็นของยี่ห้อ RCD แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีเคาน์เตอร์ไอแลนด์ขนาดใหญ่สำหรับเตรียมอาหารได้จุดสังเกตอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ดูคือเขาให้ระยะของครัวตรงนี้มาใหญ่มากคือเผื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะเตรียมอาหารอยู่ฝั่งหนึ่งตรงนี้แล้วจะมีสมาชิกคนอื่นเนี่ยกำลังยืนล้างจานทำอาหารอยู่ตรงนี้มันสามารถใช้งานพร้อมๆกันได้โดยที่มันไม่อึดอัดนั่นเองนะครับส่วนห้องนอนเนี่ยห้องนอนเขาจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ห้องนะครับเพราะว่าห้องนี้เป็น3 bed แล้วทุกๆห้องเนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวที่สามารถใช้งานฟังก์ชันครบจบในตัวเดียวได้โดยที่ห้อง A1 เนี่ยโดยปกติเขาจะขายเป็นแบบ bare shell เลยนะก็คือไม่มีวัสดุตกแต่งใดๆเป็นห้องเปลือยๆนะครับราคาเขาอยู่ที่ประมาณ50 ล้านบาทแต่ความจริงมีห้องที่ใหญ่กว่านี้อีกคือ A2 เดี๋ยวพาไปดูสำหรับห้อง A2 เนี่ยทุกคนเวลาเราเปิดประตูออกจากลิฟต์มามันก็จะเป็นพื้นที่ของห้องเราเลยเหมือนกันแต่ห้องนี้จะสังเกตว่าโถงต้อนรับของเขาเนี่ยมันจะยิ่งใหญ่อลังการกว่าเนาะตรงนี้จะมีประตูอยู่3บานนะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับแล้วก็อีกฝั่งนึงเนี่ยจะเป็นห้องทำงานแต่เดี๋ยวเรายังไม่พาเข้าไปดูเราขอพามาดูห้องนี้ก่อนนะครับซึ่งจะเป็นห้องนั่งเล่นพอเราเปิดประตูเข้ามาเนี่ยทุกคนข้างในเราจะมาเจอกับห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่นะครับซึ่งข้างในเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย3ฟังก์ชันย่อยก็คือจะมีโซฟาสำหรับนั่งดูทีวีรวมกันรับแขกได้10 กว่าคนนะฮะตรงกลางก็จะมีโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่แล้วก็สุดท้ายที่อยู่ด้านในสุดก็จะเป็นชุดครัวนะครับซึ่งชุดครัวของห้องนี้ก็ใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้อีกนะแล้วก็สไตล์การตกแต่งของห้องนี้อย่างที่เราเห็นคือเขาจะเน้นเป็นโทนสีขาวสีน้ำเงินใช่ไหมแล้วก็จะมีความคลาสสิกหน่อยๆโดยที่แบรนด์เฟอร์นิเจอร์หลักที่เขาจะใช้ในห้องนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ Ralph Lauren Home พื้นที่ใช้สอยของห้องนี้จะอยู่ที่ประมาณ264 ตารางเมตรนะครับเป็นห้อง 3 bedroom ปกติห้องนี้มันขายไปหมดแล้วเนอะมันเหลือแค่ยูนิตนี้ยูนิตเดียวเลยนะครับที่เขาตกแต่งเสร็จเรียบร้อยราคาขายของยูนิตนี้ก็จะอยู่ที่70 ล้านบาทนะครับฟังก์ชันเนี่ยจริงๆมันคล้ายๆกับห้องเมื่อกี้แหละแต่ว่ามันจะมีส่วนที่มันเพิ่มเข้ามาคือระเบียงนะครับระเบียงของห้องนี้ทุกคนเขาให้มาขนาดใหญ่มากเลยนะครับคือห้องนี้เขาอาจจะไม่ได้จัดเฟอร์นิเจอร์อะไรมากมายแต่ความจริงอ่ะเราสามารถเอาพวกโซฟาขนาดใหญ่เอาโต๊ะกลางมาวางตรงนี้แล้วมันจะกลายเป็นห้องนั่งเล่นแบบกึ่ง outdoor ขนาดใหญ่ได้ทันทีเลยนะแล้วพอเราเปิดประตูกระจกตรงนี้ออกเนี่ยมันจะเชื่อมโยงระหว่างพื้นที่ข้างในกับพื้นที่ข้างนอกด้วยให้มันสามารถใช้งานพร้อมๆกันได้แบบหลายคนนะครับส่วนด้านข้างตรงนี้ที่เขาปลูกต้นไม้บังไว้เนี่ยตรงนี้มันจะมีพวกช่องแสงใช่ไหมครับความจริงเราสามารถติดพวกม่านไฟฟ้าหรือพวกบลายน์อะไรอย่างเงี้ยที่กดปุ๊บให้มันเลื่อนลงมาบังแดดบังฝนได้ด้วยนะครับเราก็สามารถใช้งานห้องนี้ได้อย่างสมบูรณ์เลยโดยที่แบบไม่ต้องกลัวแดดกลัวฝนแล้วก็ในตึกนี้นะฮะมันมีดีไซน์อย่างหนึ่งที่อยากจะเล่าเป็นรายละเอียดให้ฟังด้วยคือตัวผนังตึกนะครับถ้าเกิดสังเกตเนี่ยตึกนี้มันจะเหมือนกับมันมีผนัง2ชั้นชั้นแรกก็คือตัวประตูกระจกอันนี้ใช่ไหมอีกอันนึงก็คือผนังคอนกรีตที่อยู่ข้างนอกที่มันเป็นเหมือนกับฟาสาดดีไซน์ของตัวตึกเนี้ยคือการที่เขาทำดีไซน์แบบนี้เพื่อ
แก้ปัญหา2อย่างแรกคือลดความร้อนคือความร้อนเนี่ยแดดมันจะไม่ส่องมาที่ตัวกระจกนี้ตรงๆมันก็จะแบบมีผนังชั้นนอกช่วยกรองไปแล้วส่วนหนึ่งอย่างที่2คือแก้ปัญหาน้ำรั่วนะครับคือเมืองไทยมันมีฝนอยู่แล้วเวลาฝนมันตกแล้วมันสาดเข้ามาที่ผนังตรงๆถ้าเกิดมันโดนพวกขอบวงกบอะไรแบบนี้มันก็จะมีน้ำที่ซึมเข้ามาใช่ไหมครับแต่สมมุติว่าเราเซตแบ็กระยะกระจกเข้ามานิดหน่อยเนี่ยมันจะช่วยทำให้มันไม่โดนน้ำตรงๆแล้วมันก็จะแก้ปัญหาเรื่องน้ำรั่วไปได้ซึ่งเขาจะไม่ทำก็ได้อันนี้มันเป็นต้นทุนที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยการทำผนังแบบนี้แต่เขาก็ทำให้นะครับจากนั้นเราเดินต่อเข้ามาในห้องข้างๆนะครับห้องนี้จะเป็นห้องทำงานซึ่งเป็นห้องทำงานที่แบบดู proper และยิ่งใหญ่มากๆเพราะว่าพื้นที่เขาใหญ่ด้วยนะครับมีโต๊ะทำงานขนาดใหญ่วางอยู่ตรงกลางห้องแบบนี้แล้วก็ตรงส่วนอื่นๆก็จะเป็นเหมือนกับเป็น lounge สำหรับแบบนั่งประชุมเล็กๆน้อยๆคือห้องนี้มันจะเป็นห้องที่เหมือนกับแยกส่วนออกมาจากส่วนอื่นๆของบ้านเลยนะครับมีทางเข้าออกเป็นของตัวเองเผื่อบางทีเรานัดแขกของเรามาประชุมที่บ้านเนี่ยเราสามารถมาใช้งานห้องนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปรบกวนพื้นที่พักอาศัยของเรานะครับแล้วก็ห้องทำงานนี้ก็จะได้ความเป็นส่วนตัวของเราด้วยก่อนที่จะเข้าไปส่วนของห้องนอนผมขอพามาดูตรงครัวตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าครัวนี้ขนาดใหญ่มากเลยแล้วก็จะมีพื้นที่เก็บของเยอะมากอย่างแบบตรงเนี้ยก็จะมีแบบชั้นที่แบบซ่อนของตรงนี้ได้หรือว่าตรงนี้ที่เป็นแบบชั้นวางของที่แบบตื้นๆตรงนี้คือเขาจะปล่อยเป็นแบบเสาปกติก็ได้นึกออกปะแต่ว่าเขาก็ยังใส่เป็นตู้เก็บของมาให้แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะให้มาเป็นของยี่ห้อ Bertazzoni นะครับอันนี้จะเป็นแบรนด์นำเข้าจากอิตาลีเลยแล้วก็ตรงนี้มีเครื่องล้างจานด้วยนะครับแต่ที่พีคที่สุดเลยนะคืออันนี้ครับอันนี้ดูผิวเผินจะเป็นเหมือนตู้เก็บของใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันจะเป็นทางเข้าที่2ของตัวห้องนี้นะครับคือห้องนี้จะมีทางเข้าที่แบบเชื่อมต่อกับลิฟต์เซอร์วิสด้านหลังเราสามารถแบบให้แม่บ้านกดลิฟต์ตรงนี้ขึ้นมาทำงานก็ได้นะครับหรือว่ามีของที่ต้องขนขึ้นมาจากรถเนี่ยสามารถใช้ลิฟต์ตรงนี้เพื่อขนของมาเพราะว่ามันอยู่ใกล้ครัวมากกว่าก็ได้นะครับก็เจอกันใหม่ในตอนถัดไปเลยนะฮะทุกคนต่อมานะครับเราจะพาเดินเข้าไปในห้องนอนของที่นี่จะมี3ห้องเนาะจะมีห้องนอนเล็ก2ห้องอยู่ตรงนี้แล้วก็ห้องนอนใหญ่เนี่ยจะเดินลึกเข้าไปข้างในแต่ก่อนที่เราจะเดินเข้าไปข้างในมันจะมีทางเดินตรงนี้อยู่ใช่ไหมคือตรงนี้มันจะมีตู้เก็บของที่ซ่อนอยู่ด้วยนะครับนี่ขอเปิดให้ดูก่อนภายในห้องเก็บของตรงนี้มันจะเป็นห้องที่ใหญ่พอสมควรเลยนะคือแบบมันลึกอ่ะแล้วมันก็สามารถเดินเข้ามาแบบคล้ายๆ walk in closet แล้วก็มีประตูเปิดออกได้ซึ่งฟังก์ชันที่จริงๆเขาเตรียมไว้เนี่ยคือมันจะให้มันเป็นลอนดรีได้ด้วยคือเขามีแบบต่อระบบท่อน้ำขึ้นมาตรงนี้ได้แล้วก็พื้นปูกระเบื้องไว้เพื่อให้มันแบบกันน้ำอะไรแบบนี้แล้วก็พวกของที่เราต้องใช้เกี่ยวกับลอนดรีก็มาเก็บตรงนี้ได้นะครับก็สามารถใช้พื้นที่ที่มันเหลืออยู่เล็กๆตรงนี้ให้มันเกิดประโยชน์ได้อีกหน่อยส่วนฟังก์ชันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นส่วนของห้องนอนและห้องนี้จะเป็น Master Bedroom เป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดนะครับการตกแต่งของเขาก็จะเป็น Blue and White ก็คือเป็นสีขาวตัดกับสีน้ำเงินนั่นเองแล้วก็พื้นที่ของห้องนอนเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ใหญ่อะไรมากหรอกมันก็จะมีส่วนของเตียงนอนตรงนี้วางเฟอร์นิเจอร์ได้เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยถัดเข้าไปข้างในจะเป็น Walk-in Closet แล้วก็จบด้วยตัวห้องน้ำนะครับผมโอเคครับทุกคนจบเรียบร้อยสำหรับ La Città del Re นะฮะโดยสรุปที่นี่ง่ายๆสั้นๆคือมันเป็นคอนโดสำหรับคนอยู่จริงในที่นี้หมายถึงว่าเขาตั้งใจซื้อมาอยู่จริงๆอ่ะอยู่เป็นครอบครัวหรือว่าแบบอยู่ระยะยาวอะไรแบบนี้ถามว่าเราสังเกตจากอะไรสังเกตจากขนาดห้องเลยอันดับแรกคือห้องของที่เนี่ยสแตนดาร์ดของเขามันใหญ่กว่าคนอื่นไปมากนะครับสตูดิโอเริ่มต้น75ตารางเมตรวันเบดเริ่มต้น110อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาพยายามจะทำฟังก์ชันให้มันเหมือนบ้านคือแม้ว่าจะอยู่ห้องเล็กคุณก็ต้องทำอาหารได้ต้องมีพื้นที่เก็บของหรือว่าต้องมีพื้นที่อเนกประสงค์ที่มันสามารถปรับเปลี่ยนตามไลฟ์สไตล์ของเราได้อะไรเงี้ยเพื่อให้มันอยู่ได้นานหน่อยแล้วก็อย่างที่2เนี่ยคือที่เนี่ยมันเป็นคอนโดที่ยูนิตไม่เยอะ2ตึกรวมกันมีแค่50ยูนิตเองอะซึ่งน้อยมากต่อให้เราอยู่กันเต็มทั้งตึกเลยนะมันก็แบบยังไม่พลุกพล่านไม่วุ่นวายอยู่ดีนะครับอย่างที่3เนี่ยที่น่าจะเป็นจุดแข็งที่สำคัญที่สุดของเขาคือเรื่องทำเลนะครับคืออย่างที่ทุกคนเขารู้กันเนี่ยว่าย่านทองหล่อเนี่ยมันเป็นย่านที่แบบไนท์ไลฟ์อะ
ดังนั้นการที่คุณอยู่ติดถนนใหญ่แน่นอนว่าโอเคอาจจะได้เรื่องของตึกสูงวิวสวยหรือ exposure ที่ดีแต่ว่ามันต้องแลกมาเรื่องของว่าตึกมันอาจจะวุ่นวายหน่อยหรือว่ามันอาจจะเสียงดังหรืออะไรแบบนี้ซึ่งมันมีคนอีกกลุ่มใหญ่เลยที่เขาก็ไม่ได้ต้องการสิ่งนี้แต่เขายังอยากอยู่ย่านทองหล่ออยู่นะครับดังนั้นลาซิต้าเดลเล่เนี่ยเขาขยับเข้ามาอยู่ในซอยหน่อยเนอะมันได้เรื่องความสงบที่มากขึ้นได้ความไม่พลุกพล่านแล้วก็ซอยเนี้ยซอย16เนี่ยมันเป็นซอยที่เป็นซอยตันดังนั้นเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะไม่มีใครที่แบบมาขับรถผ่านอยู่ตรงนี้นะครับแต่สมมติว่าอยากได้ความสะดวกเนี่ยเราก็เดินออกไปปากซอย200 เมตรก็มีทุกอย่างแหละเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเตรียมตังค์ในกระเป๋าเยอะหน่อยนะฮะเพราะว่าห้องที่นี่ก็เริ่มต้นก็เกือบ20 ล้านเข้าไปแล้วนะครับผมก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับลาซิต้าเดลเร่นะฮะตอนหน้าจะพาไปที่ไหนต้องโปรดติดตามนะครับใน Channel Boom Thalit วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ